ฝนกระหน่ำน้ำท่วมหนักสถานการณ์อุทกภัยยังน่าห่วงล่าสุด17จังหวัดทั่วไทยยังจมบาดาลโดยเฉพาะภาคกลางและเหนือที่ยังอ่วมอรไทยสุพรรณบุรีวิกฤตน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่องส่วนที่อื่นๆทรงตัวหรือเริ่มลดลงบ้างแล้วกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานผู้ได้รับผลกระทบกว่า 340,000 คนยอดผู้เสียชีวิต11รายแม้บางพื้นที่น้ำจะเริ่มลดแต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดปีนี้น้ำมาเยอะจริงๆคุณเคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดไหนมาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกสถานการณ์ข่าวครับ